รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำพูนประจำเดือนเมษายน 2568 เศรษฐกิจจังหวัดลำพูนขยายตัวร้อยละ 3.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยสะท้อนจากเครื่องชี้ด้านอุปทานที่มีการขยายตัวในภาคอุตสาหกรรมร้อยละ 4.4 จากการขยายตัวของทุนจดทะเบียนจำนวนโรงงานและภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรม โดยมีสัญญาณที่ดีจากความต้องการสินค้าประเภทเครื่องดื่มและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ยังขยายตัวได้ดี ด้านดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 1.7 สะท้อนจากการขยายตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารเป็นสำคัญ โดยในเดือนเมษายน 2568 มีจำนวนผู้มาเยือนจังหวัดลำพูนทั้งสิ้น 18,242 คน ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.5 และมีรายได้จากผู้มาเยี่ยมเยือนเพิ่มขึ้น 165.6 ล้านบาท ขยายตัวคิดเป็นร้อยละ 12 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมในเดือนนี้หดตัวร้อยละ 0.9 เนื่องจากการหดตัวของปริมาณผลผลิตกระเทียมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลำไยและมะม่วงจากปัจจัยกดดันด้านราคาที่ลดลงจากปีก่อนและการพึ่งพิงตลาดส่งออกของสินค้าเกษตรบางชนิดยังคงมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาเป็นสำคัญเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 6.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐที่ขยายตัวร้อยละ 16.6 จากการเบิกจ่ายงบประมาณทั้งงบรายจ่ายประจำและงบรายจ่ายลงทุนที่ขยายตัวตามมาตรการด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณและการเร่งรัดเบิกจ่ายงบลงทุนซึ่งจะเป็นกลไกเร่งผลักดันให้มีการใช้จ่ายเป็นไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ 2.7 สะท้อนจากการหดตัวของจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่และพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวมทั้งนี้ภายใต้สถานการณ์ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงภาคการลงทุนยังต้องติดตามสถานการณ์รวมไปถึงนโยบายเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าโดยเฉพาะนโยบายกีดกันการค้าของสหรัฐเป็นสำคัญด้านดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -20.3 สะท้อนจากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่และปริมาณการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือนที่อยู่อาศัยที่หดตัวจากกำลังซื้อที่ลดลงและหนี้ครัวเรือนที่ยังคงอยู่ในระดับสูงด้านการเงินปริมาณเงินฝากรวมในเดือนนี้มีการขยายตัวที่ร้อยละ 1.6 ขณะที่ปริมาณสินเชื่อรวมมีการขยายตัวที่ร้อยละ 1.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อของจังหวัดลำพูนในเดือนเมษายน 2568 ขยายตัวที่ร้อยละ 0.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากการลดลงของราคาพลังงานและอาหารสดเป็นสำคัญด้านการจ้างงานภาพรวมหดตัวในอัตราร้อยละ -1.8 เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปบางตำแหน่งงานมีแนวโน้มทดแทนด้วยเครื่องจักรทำให้มีอัตราการจ้างงานที่ลดลง